ฐานิสตอรี่นำเสนอจันทราสดงตอนอดีตของเขาบท17หลังจากวันนั้นหลานอันมิได้กลับมาอีกเลยหลีซูซูถูกตั้งวางในตำหนักข้างของแคว้นโจวทุกวันตอนพบค่ำฐานไถจิ้นจะกลับมานอนเขานอนบนพื้นบางครั้งมองแสงจันทร์นอกหน้าต่างบางครั้งเบิกตาดำคลับจ้องนางตาไม่กระพริบแต่กลับมิได้สัมผัสนางอีกกลับวางนางไว้เสียไกลหากมิใช่เพราะวันนั้นเขาบอกว่านางงดงามหลีซูซูถึงขั้นรู้สึกว่าเขารังเกียจตนยิ่งนักสิ่งที่ทำให้หลีซูซูทอนที่สุดคือเด็กนิสัยเสียผู้นี้ปล่อยให้เลือดตนเองเปรอะเปื้อนไปทั่วตัวนางไม่มีความคิดที่จะเช็ดออกสักนิดไม่รู้ว่าจงใจหรือว่าลืมไปแล้วเพราะดีที่ตอนนี้หลีซูซูปราศจากความรู้สึกหวังเพียงได้กลับคืนสู่ร่างมนุษย์โดยไวจะได้ถีบฐานไถจิ้นออกจากห้วงฝันแม้ว่าการอยู่ในฝันจะสามารถทำความเข้าใจเรื่องกระดูกมารได้มากกว่าแต่ในความเป็นจริงถ้าฟ้าสว่างแล้วหลีซูซูยังปลุกฐานไถจิ้นกับยี่ปิงฉางไม่ได้พวกเขาทั้งหมดจะต้องตายอยู่ในความฝันการต้องถูกขังอยู่ในรูปปั้นแก้วหลิวหลีนี้ทำให้หลีซูซูร้อนใจอย่างมากทว่านางมิใช่เจ้าของห้วงฝันนี้ดวงจิตของฐานไถจิ้นหาใช่สิ่งที่นางบงการได้ไม่ได้แต่เป็นดังใบไม้ที่ลอยอยู่ในน้ำเดินไปเรื่อยๆตามเหตุการณ์ในห้วงฝันไม่รู้เวลาผ่านไปนานเพียงใดเสียงเด็กชายคนหนึ่งที่เต็มไปด้วยความประสงค์ร้ายดังขึ้นนอกประตูชายโยนเข้าไปฆ่าตัวหายนะนั่นให้ตายช้าก่อนนั่นอะไรนะประตูถูกคนผลักเปิดออกหลีซูซูเห็นเด็กชายวัย7-8 ขวบสวมชุดผ้าแพรเดินเข้ามาเขาหยิบหลีซูซูที่อยู่บนโต๊ะขึ้นมาพลางพึมพำว่านี่อะไรน่างดงามเหลือเกินตอนนี้หลีซูซูไม่รู้สึกดีกับคำว่างดงามแม้แต่น้อยเด็กน้อยผู้นี้คงมิใช่จะป้ายเลือดใส่นางอีกรอบกระมังราชสกุลฐานไทยวิปริตกันไปหมดแล้วหรือเด็กชายประคองนางขึ้นมาอย่างระมัดระวังก่อนจะเร่งว่าเสี่ยวเฉวียนจื่อยกน้ำมาเขาล้างคราบโลหิตที่ฐานไถจิ้นป้ายไว้บนร่างหลีซูซูออกดวงตาเปล่งประกายมากขึ้นเรื่อยๆเสี่ยวเฉวียนจื่อเจ้ารู้จักนางหรือไม่โลกนี้มีเด็กสาวหน้าตาเช่นนี้อยู่จริงๆหรือแค่เขาโครงของรูปปั้นเทพธิดาแก้วหลิวหลีก็ทำให้คนมิอาจละสายตาได้น่ามองกว่าพระมารดาของเขาหลายเท่านักเสี่ยวเฉวียนจื่อสายหน้าอย่างกระวนกระวายองค์ชายสอพวกเรารีบไปกันเถอะพะยะค่ะเขาใกล้จะกลับมาแล้วฐานไถหมิงหลังจึงนึกถึงเรื่องสำคัญขึ้นมาได้ใบหน้าชั่วร้ายโหดเหี้ยมขึ้นโยนของเข้าไปแล้วพวกเรากลับส่วนของสิ่งนี้องค์ชายจะนำไปด้วยนี่ต้องเป็นของที่ตัวหายนะนั่นขโมยมาจากที่อื่นแน่พะยะค่ะขันที่รีบโยนเข่งไม้ไผ่เข้าไปในตำหนักสุดโทรมหลีซูซูมองเห็นว่าในเข่งไม้ไผ่มีงูพิษกับแมงป่องมากมายคืบคลานออกมาและเป็นความจริงที่ฐานไถจิ้นใกล้จะกลับมาแล้วหลีซูซูร้อนใจอยู่บ้างฐานไถจิ้นจะตายอยู่ในห้วงฝันไม่ได้นางพยายามดิ้นรนออกจากสถานการณ์นี้แต่ฐานไถหมิงหลางพานางจากมาไกลเสียแล้วหลีซูซูว้าวุ่นใจอย่างที่สุดมาน้อยคงไม่ถูกฆ่าตายจริงๆกระมังสิ่งที่มารฝันสร้างคือความหวาดกลัวหลีซูซูกลัวว่าสำนักเซียนจะล่มสลายกลัวคนในสำนักจะแตกดับแล้วฐานไถจิ้นสิ่งที่เขาหวาดกลัวคืออะไรหลีซูซูถูกฐานไถหมิงหลังพาตัวมาที่ตำหนักหรูหูราโอถงแห่งหนึ่งนางมองปราดเดียวก็รู้ว่าองค์ชายผู้นี้ได้รับความโปรดปรานอย่างยิ่งที่อยู่อาศัยเสื้อผ้าที่สวมใส่ไม่รู้ดีกว่าฐานไถจิ้นตั้งกี่เท่าเปรียบเทียบกับองค์ชายด้วยกันฐานไถจิ้นดูเหมือนยาจกน้อยมากกว่าตอนเงาจันทราลอยขึ้นมาข้างนอกมีเสียงระลอกหนึ่งประตูตำหนักถูกผลักเปิดภายใต้แสงยามโผล่เพลงเงาผอมแห้งเล็กจ้อยสายหนึ่งปรากฏหน้าประตูฐานไถหมิงหลังเอาของข้าคืนมาฐานไถหมิงหลังตวาดเสียงขุ่นใครปล่อยให้เดรัจฉานน้อยผู้นี้เข้ามาฐานไถจิ้นไม่อะไรอีกมือคว้างูพิษตัวหนึ่งเดินตรงเข้าไปหาฐานไถหมิงหลังทันทีฐานไถหมิงหลังจะอย่างไรก็เป็นเด็กน้อยผู้หนึ่งเขาตกใจถอยหลัง19แผดเสียงกลด่าคนรอบด้านบ่าวสุนัขตายกันไปหมดแล้วหรือยังไม่ขวางเขาเอาไว้อีกเหล่าขันทีและข้ารับใช้จับตัวฐานไถจิ้นไว้งูพิษถูกแย่งไปจากมือและโยนทิ้งหลีซูซูเห็นว่าเด็กน้อยถูกกดลงบนพื้นฐานไถหมิงหลังเดินเข้าไปยกเท้าเหยียบหน้าฐานไถจิ้นอย่างขุ่นขึ่งเจ้ามันก็แค่เชื้อผสมไม่มีสมบัติอะไรทั้งนั้นเจ้าต้องการของสิ่งนี้หรือฐานไถหมิงหลังชูรูปปั้นเทพธิดาแก้วหลิวหลีขึ้นในตาสีดำของฐานไถจิ้นสงบนิ่งจับอยู่ที่รูปปั้นแก้วหลิวหลีในมือของผู้เป็นพี่ชายจดจ่อเหมือนเด็กน้อยไร้เดียงสาผู้หนึ่งที่ถูกดึงความสนใจอย่างง่ายดายก็ได้เช่นนั้นคืนให้เจ้าฐานไถหมิงหลังคลายมือกระทันหันภาพสุดท้ายที่หลีซูซูมองเห็นเด็กน้อยบนพื้นถูกเหล่าขันทีกดตัวไว้แน่นหางตาขาวคับสีแดง
จับจ้องรูปปั้นเทพธิดาแก้วหลิวหลีอย่างเย็นชาแก้วหลิวหลีแตกละเอียดตรงหน้าฐานไถจิ้นช่วงเวลานั้นเปลี่ยนเป็นยาวนานเหลือเกินหลีซูซูถึงขั้นมองเห็นมันตาของฐานไถจิ้นหดลงจากนั้นอากาศดูเหมือนจะนิ่งสงบรูปปั้นเทพธิดาที่หลีซูซูอาศัยอยู่แตกละเอียดดวงจิตของนางออกมาได้ในที่สุดหลีซูซูยังไม่ทันจะยินดีอึดใจต่อมามิติก็บิดเบี้ยวอีกครั้งนางสูญเสียสติรับรู้ไปฐานไถจิ้นกระพริบตาและกระพริบตาอีกครั้งสีหน้าเขายังนับว่าสงบไม่มีท่าทีโมโหแม้แต่น้อยท่ามกลางเสียงหัวเราะเย้ยหยันของคันทีและฐานไถหมิงหลังฐานไถจิ้นยื่นมือออกไปกระทันหันเก็บเศษแก้วหลิวหลีตรงหน้าขึ้นมากลืนลงไปด้วยสีหน้าราบเรียบเศษแก้วคมกริบบาดคอเขาอยู่ในท่าหมอบกับพื้นหัวเราะเสียงแหบเบาๆนอกห้วงฝันไอหมอกสีดำหลบหนีไปคนละทิศคนละทางอย่างตื่นตระหนกแต่กลับหนีไม่พ้นแม้แต่เสี้ยวเดียวถูกดูดเข้าไปในร่างของเด็กชายผมดำปากแดงจนหมดสิ้นร่างกายของฐานไถจิ้นเกร็งกระตุกครู่หนึ่งดวงตาดำเข้มผู้คนในภาพฝันร้องโหยหวนถูกพลังไร้รูปฉีกถึงฐานไถจิ้นลุกขึ้นยืนห้วงฝันอยู่ข้างหลังเขาแตกละเอียดทีละชุ่นหลีซูซูพบว่าตนเองเปลือยหลังนอนคว่ำอยู่บนเตียงแผ่นหลังเจ็บปวดแสบร้อนนางขยับนิ้วมือพบว่าสามารถเคลื่อนไหวร่างกายได้ดังใจนึกก่อนหน้านี้ตอนอยู่ในร่างหมอหญิงนางกำนันลูกแมวและรูปปั้นเทพธิดาหลิวหลีนางเหมือนถูกมัดมือมัดเท้าได้แต่เฝ้ามองเหตุการณ์ดำเนินไปตามปริบแทนที่จะบอกว่าเข้าไปในห้วงฝันของฐานไถจิ้นมิซูบอกว่าเหมือนผู้ชมคนหนึ่งแต่เวลานี้นางมีความรู้สึกเหมือนฟื้นคืนชีพอีกครั้งเสียงตำหนิของหญิงสาวผู้หนึ่งดังขึ้นหงโต้บอกเจ้าแล้วว่าอย่าเสนอหน้าไปอยู่ต่อหน้าฝ่าบาทเป็นอย่างไรล่ะถูกฮองเฮาสั่งสอนกำลังถูกเคี่ยน10 ทีเช่นนี้ถ้าหลังเจ้าทิ้งรอยแผลเป็นไว้จะทำอย่างไรวันข้างหน้าจะแต่งงานอย่างไรหลีซูซูคิดในใจที่นี่คือที่ใดฐานไถจิ้นล่ะหญิงสาวไม่คิดจะอธิบายให้นางฟังข้ายังต้องไปเข้าเวรที่วังเฉิงเฉียนประเดี๋ยวจืออิงจะมาใส่อย่าให้เจ้าพักผ่อนให้ดีอย่าได้คิดไม่ตกหลีซูซูพยักหน้ารอจนหญิงสาวลักษณะเหมือนนางกำนันจากไปหลีซูซูรีบคลานลงจากเตียงแล้วไป2 คันช่องห้วงฝันแปลกประหลาดนักทั้งยังเปลี่ยนแปลงยากคาดเดาตอนนี้นางมาอยู่ที่ใดหนอในคันช่องสะท้อนร่างของหลีซูซูในตอนนี้เป็นหญิงสาววัยกำดัดอายุ 16-17 ปีดูเหมือนจะชื่อว่าหงโตเพียงแต่รอยแผลบนหลังดูแล้วน่าสะพรึงจริงแท้ประตูถูกคนผลักเข้ามาหลีซูซูยังไม่ทันสวมเสื้อแผ่นหลังเปลือยเปล่าหันไปทางคนที่เข้ามาจากข้างนอกผู้มาเป็นสตรีชุดสีม่วงผู้หนึ่งนางเห็นแผ่นหลังเปลือยเปล่าของหลีซูซูโดยไม่ทันตั้งตัวก่อนจะนิ่งชะงักไปครู่หนึ่งจากนั้นใบหน้าก็ย้อมสีแดงเรื่อยอย่างเก้อกระดาษหญิงสาวหลุกตาเบนสายตาออกไปกุมกำปั้นเอ่ยเบาๆขออภัยผู้น้อยมิได้เจตนาหลีซูซูร้องเรียกอย่างไม่แน่ใจจืออิงหญิงสาวพยักหน้ายังคงไม่เงยหน้าขึ้นเตรียมปิดประตูอย่างมีมารยาทหลีซูซูพูดขึ้นช้าก่อนเจ้าช่วยข้าใส่ยาหน่อยเถอะข้าเอื้อมไม่ถึงหญิงสาวเงียบงันครู่หนึ่งก่อนจะสายหน้าถ้าเช่นนั้นข้าช่วยหาคนมาใส่อย่าให้แม่นางให้หงโต้ก็แล้วกันหลีซูซูรู้สึกรางๆว่าบุคคลตรงหน้าแตกต่างจากคนอื่นๆหญิงสาวตรงหน้ามองอย่างไรก็รู้สึกขัดแย้งดูเหมือนวินยูชนที่สุภาพผู้หนึ่งมากกว่าความรู้สึกคุ้นเคยอย่างหนึ่งปะทะเข้ามาลักษณะเฉพาะตัวของคนที่เด่นชัดเช่นนี้ต่อให้กำลังแสดงตามบทบาทก็ไม่เข้ากันโดยสิ้นเชิงหลีซูซูคาดเดาอย่างใจกล้าจากนั้นก็ร้องเรียกอย่างเชิงเซวินอองเซียวลินเหลือบตามองนางพอเห็นแผ่นหลังนางแล้วก็เบนสายตาออกอย่างมีมารยาทขออภัยเจ้าคือหลีซูซูรีบอดทนกับความเจ็บสวมเสื้อผ้าให้ดีวิ่งเข้าไปเอ่ยอย่างดีอกดีใจข้าคือเย่ซีอูในที่สุดก็ได้เจอคนปกติที่นำพาความรู้สึกปลอดภัยมาให้นางเสียทีหลีซูซูประทับใจเหลือเกินในห้วงฝันก่อนหน้านี้นางรู้สึกว่าตนเองถูกโยนเล่นจนใกล้พังเต็มทีทั้งหวาดวิตกทั้งตระหนกตกใจเซียวลินถามนางเจ้ามาอยู่ที่นี่ได้อย่างไรเล่าแล้วเรื่องยาวเอาเป็นว่าข้าไม่ได้เข้ามาอย่างเต็มใจท่านอ๋องท่านรู้หรือไม่ว่าที่นี่คือที่ใดนี่เป็นห้องฝันของเย่ปิงฉางแคว้นซะย่าในอีก6 ปีให้หลังเซียวหลินมุ่นหัวคิ้วพลางนวดหว่างคิ้วอย่างกลัดกลุ้มหลีซูซูแปลกใจอย่างยิ่งนี่แสดงว่าฐานไถจิ้นได้เดินออกจากความฝันแล้วดังนั้นนางจึงได้เข้ามาในห้วงฝันอีกห้วงหนึ่งไม่คิดว่าจะเป็นความฝันของเย่ปิงฉางนางอยู่ที่นี่แล้วฐานไถจิ้นล่ะท่านอ๋องท่านปลุกนางได้หรือยังเซียวลินสายหน้าเขายิ้มคืนเอ่ยว่าปิงฉางไม่อยากตื่นขึ้นมาอะไรนะเซียวลินไม่สามารถปลุกเหยียงฉางให้ตื่นได้
นี่ต้องเป็นความฝันที่น่ากระอักกระอ่วนใจมากที่สุดเท่าที่หลี่ซูซูเคยพบเจอมานางมองสตรีงามเย้ายวนในศาลากลางสบัวรู้สึกอยากกุมหน้าผากเล็กน้อยเซียวหลินที่ข้างกายกลับสงบนิ่งเป็นพิเศษเป็นเช่นที่เจ้าเห็นเซียวหลินอยู่ในห้วงฝันมาระยะหนึ่งแล้วจากความตกใจและความลำบากใจในตอนแรกเริ่มเปลี่ยนเป็นความสงบสุขุมในตอนนี้เวลาในห้วงฝันของเย่ปิงฉางคือแคว้นชย่าใน6 ปีให้หลังความฝันของหลี่ซูซูกับฐานไถจิ้นล้วนเป็นฝันร้ายกระนั้นความฝันของเย่ปิงฉางบอกว่าเป็นฝันหวานก็ไม่เกินไปนักที่นี่เซียวหลินขึ้นครองราชย์แล้วกลายเป็นฮ่องเต้แต่งตั้งเย่ปิงฉางเป็นฮองเฮา2 คนชินเซอร์สอดประสานราษฎรสนับสนุนและปกป้องฮองเฮาที่จิตใจเมตตาอ่อนโยนเป็นพิเศษทว่าช่วงก่อนหน้านี้ฝันหวานเกิดการเปลี่ยนแปลงเซียวหลินในความฝันรับตัวเย่ซีอู่เข้ามายังตำหนักในหลี่ซูซูพูดไม่ออกนี่มันห้วงฝันที่ลึกที่ลั่นอะไรความกลัวของเย่ปิงฉางคือสิ่งนี้หรือกลัวตนหรือพูดอีกอย่างคือกลัวเจ้าของร่างเดิมเย่ซีอู่จะแย่งสามีของนางไปยามนี้เย่ซีอู่กำลังนั่งอยู่บนตักของเซียวหลินป้อนองุ่นให้เขาด้วยรอยยิ้มยั่วยวนหลี่ซูซูกระแอมหนึ่งที่ดวงหน้าเล็กเคร่งขรึมพูดกับเซียวหลินที่อยู่ข้างกายว่าเซวินอ๋องคนผู้นั้นไม่ใช่ข้าท่านเข้าใจกระมังเซียวหลินหลุบตาข้าทราบห้วงฝันล้วนเป็นมายาว่างเปล่า2 คนเข้าใจตรงกันตอนนี้จึงไม่รู้สึกประดับประเดิดถึงเพียงนั้นดีร้ายอย่างไรตอนนี้ก็เป็นตั๊กแตนบนเชือกเส้นเดียวกันแล้วขืนยังไม่คิดหาวิธีเดินออกจากห้วงฝันในโลกความเป็นจริงท้องฟ้าสว่างเมื่อใดทุกคนล้วนต้องจบสิ้นท่านอ๋องท่านลองปลุกนางหรือยังตอนมาถึงใหม่ๆข้าเคยบอกนางว่านี่เป็นห้วงฝันห้วงหนึ่งแต่เย่ปิงฉางคิดว่าข้าพูดจาเหลวไหลสำหรับพวกหลี่ซูซูห้วงฝันนี้เป็นสิ่งลวงตาพวกเขาจึงก้าวเข้ามาแต่สำหรับเย่ปิงฉางนางใช้ชีวิตอยู่ที่นี่อย่างแท้จริงเป็นเวลา5 ปีแล้วทั้งยังมีองค์ชายน้อยกับเซียวหลินผู้หนึ่งการไม่อยากไปจากที่นี่เป็นเรื่องที่เข้าใจได้พอมองท่าทางปวดเสียนของเซียวหลินหลี่ซูซูขบคิดและเอ่ยว่าท่านอ๋องข้ามีวิธีไม่รู้ว่าจะใช้ได้หรือไม่ก่อนจะจากกันถ้าชอบก็ฝากกดติดตามฐานนิดสตอรี่กดซับกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปถัดไป